สวัสดีค่ะครูตุ๊กตานะคะวันนี้ครูตุ๊กตาจะมาสอนการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เทียบไม่ได้กับภาษาไทยนะคะวันนี้จะเป็นตัว th th นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลามารวมกันแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกว่ามันออกเสียงเป็นตัวทอทหารหรือซอโซ่นะคะหรือดอเด็กซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะจะไม่เป็นตัวอักษรพวกนั้นเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติคุณจะออกเสียงคำว่าผอมในภาษาอังกฤษซึ่งสะกดว่า t h i n อ่านว่า thin thin แปลว่าผอมนะคะแต่ถ้าหากคุณออกเสียงเป็นทอทหารก็จะกลายเป็นคำว่า thin ซึ่งสะกดด้วย t i n อ่านว่า thin อันนี้คือทอทหารนะคะพอมีตัว t ตัวเดียวคำนี้มีความหมายว่าดีบุกเห็นไหมคะความหมายเพี้ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยนะคะเพียงแค่ออกเสียงผิดนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกทีหนึ่งว่าการออกเสียง th เราจะออกเสียงยังไงดูดีๆนะคะ the สังเกตไหมคะว่าเราจะต้องแลบลิ้นออกมานิดเดียวนะคะ the โอเคนะคะไม่ใช่ทอทหารไม่ใช่ดอเด็กและไม่ใช่สอโซโอเคนะคะวันนี้ก็อย่าลืมการออกเสียง th ต้องแลบลิ้นนิดหนึ่งนะคะ thank you บ๊ายบาย see you next time สวัสดีค่ะ